วัสดีครับน้องเอครับนี่กำลังกินกุ้งอยู่ใช่ไหมครับครับผมอันนี้ที่ไหนครับกุ้งลิเกทะเลเผาร สชาติเป็นไงครับรสชาติทำเดี๋ยวนะ มันจิ้มมันจิ้มอย่างไงบ้างครับพูดจาดีด้วยเดี๋ยวตบด้วยแกหวานไปหน่อยอะไรนะแกหวานไปนิดทำไมต้องแก่หวานมันคือเนื้อหมูเนี่ยเนื้อกุ้งเนี่ยถามว่าสดไหมเนี่ยสดนะสดครับเพราะเอาขึ้นมาสดคนเห็นนะแต่น้ำจิ้มเนี่ยใส่ค้างคืนแดกไปแดกอะไรวะกูพูดจริงอ่ะแดกไปไอ้เหี้ยมึงถือวิสาสะร้านมาตบกูเนี่ยกูเสียเงินซื้อป่ะเนี่ยแดกไปกูมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ไหมกูสามารถลงเฟซกูได้นะอร่อยไหมกูบอกแล้วไงว่ากุ้งสดมึงอย่างที่มึงพูดถูกต้องกุ้งสดๆทั้งนั้นเลยถูกแต่น้ำจิ้มมึงค้างคืนไงไม่นี่ตอบอีกพูดใหม่โอ้ยเหี้ยกินกุ้งร้านมึงปวดหัวนะ